เพราะน้ำขึ้นพี่น้องเลยน้ำโดนคือการนั้นนี่ค่ะสายน้ำโดนพี่น้องขาพลังวังสีคามจะมีทางลงอยู่ทางเบื้องซ้ายมือแต่ฝนตกแห้งเลยนี่สายห้วยไหลผ่านน้ำลายขนาดดีพี่น้องวัดสู่ผู้สุขเนาะตอนนี้บ่าวสอนยังอยู่ที่ศาลเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้พาพี่น้องเอาขี่รถเลาะเบิ่งธรรมชาติยามแล้งเนาะเขตศาลเมืองท่าแขกพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องแวะเบิ่งสายน้ำโดนข้างหน้าแมนรีสอร์ทพี่น้องเอ้ยรีสอร์ทคนกำลังเฮ็ดอยู่กำลังจะเปิดในไวๆนี่แหละตกน้ำขึ้นพี่น้องเลยน้ำโดนคือการนั้นนี่ค่ะน้ำขึ้นนักขนาดสายน้ำโดนข้างหน้าเป็นรีสอร์ทเยอะพี่น้องเลยคนกำลังเฮ็ดอยู่เนาะใกล้จะสำเร็จแล้วน่าจะเปิดให้บริการในไวๆนี่แหละพร้อมๆไปด้วยภูเขาธรรมชาติงามพี่น้องเลยสายน้ำโดนพี่น้องน้ำขึ้นแห้งเลยยามแรงก็เกือบจะบ่มีน้ำเนาะยามฝนน้ำก็เต็มพี่น้องเลยนี่เป็นด้านลุ่มของครัวมีทงนาเนาะเป็นหากระดามนาแล้วใหม่ๆพี่น้องเป็นครัวไม้เนาะรถใหญ่สามารถขับข้ามมาได้พาพี่น้องแวะเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะเดินทางต่อThank you.
ลายพร้อมครับแรงยุทธไกท่าพลังวังสีขาพร้อมแรงผมเดียวคือดังท่าพลังวังสีขาจะมีทางลงด้วยทางเบื้องซ้ายมือตอนนี้น้ำหน้าจะยังไม่ทันได้ท่วมลงท่าพลังประมาณ1-9ที่พลังน้ำจะไหลน้ำจะท่วมจะมีทางลงทางเบื้องซ้ายมีบอลปลายสีเขียวนะพี่น้องยังไปได้อยู่เนาะข้างหน้าแม่นป่าพร้อมพี่น้องป่าพร้อมเมืองท่าแขกไปขบวนขาอ้อมในประเทศลาวนี่ก็มีหลายม้อนเนาะที่เบาสอนพูดจะมีอยู่ที่วังเวียงแล้วก็อยู่ท่าแขกนะวันเดินทางคนแน่ใจพอมีข้อมูลเนาะพี่น้องขาอ้อมมันน่าจะจ้องได้ผาเราเพื่อเห็นถึงทางที่ผาน่าจะติดกันมันอาจจะระเบิดหรือว่าจ้องเวลาผาอ้อมแปลงตู้แปลงห้านนะแต่มีตู้ไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวนะมีสายห้วยไหลผ่านมีภูเขาหินปูนอ้อมห้อมเจ้ากำลังแปลงตู้อยู่ทางฝั่งเบื้องนั้นฝนห้ามลัดทางพี่น้องเปียกหมดแล้วนี่การที่ทิศทางติดแคมทางใหญ่เส้นทางเลขที่12จากตัวเมืองท่าแขกมากับประมาณ13-14กิโลเมตรบ่ไกลไต่ข้ามไปฝ้าเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเจ้ากำลังปรับปรุงตู้ปรับปรุงฮานถ่ายเครื่องอยู่เนาะครับฝนตกน้ำลายขนาดฟังเมื่อนั้นจะมีภูเขานะเสียดายฝนตกมันบ่แจ้งมาได้ช่วงเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยคนจะมาลิ้นเต็มวันเสาร์วันอาทิตย์สุดท้ายก็มาแต่ในเมืองพุ่นล่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าฝนตกเนี่ยพี่น้องเอ้ยเราสอนจะได้ปิดเครื่องปิดโทรศัพท์ก่อนเนาะผู้ใดอยากมาลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเข้าพรรษาหาออกพรรษาเนี่ยคนหลายแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี